ปราสาทหนองกงศาลาทางฝั่งทุ่งที่เรื่องเล่าไม่เคยเงียบกลางทุ่งนาและสันเขื่อนริมลำนางรองมีสร้างอิฐ3 ยอดตั้งเรียงเงียบเรียบแต่ไม่ว่างเปล่าปราสาทหนองกงปราสาทหนองกงคือหมุดหมายเล็กๆที่บอกเล่าเครือข่ายการเดินทางศรัทธาและอำนาจจากอดีตที่ตั้งและภูมิทัศน์ทำไมต้องที่นี่หากเรามองจากเบื้องบนที่ราบสูงโคราชทอดยาวออกไปสุดสายตาเหมือนผืนผ้าใบกว้างใหญ่ที่รอให้ประวัติศาสตร์จารึกลงไปและที่นี่เองหนองกงมิใช่เพียงพื้นที่รกร้างในสายตาคนปัจจุบันแต่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์และศูนย์กลางความศรัทธาเมื่อ1,000 ปีก่อนเหตุใดชาวขอมจึงเลือกสร้างปราสาทบนผืนแผ่นดินนี้คำตอบอาจซ่อนอยู่ในภูมิทัศน์ที่โอบล้อมที่รับกว้างเหมาะแก่การเพาะปลูกมีลำน้ำสายเล็กเชื่อมต่อกับแหล่งน้ำใหญ่หล่อเลี้ยงผู้คนและยังเป็นเส้นทางคมนาคมที่เชื่อมโยงชุมชนโบราณเข้าหากันภูมิประเทศที่สูงกว่าเล็กน้อยทำให้ปราสาทหนองกงไม่เคยจมอยู่ในสายน้ำท่วมใหญ่แต่กลับโดดเด่นราวกับเกาะศักดิ์สิทธิ์กลางทะเลนานี่คือภูมิปัญญาในการเลือกพื้นที่ทั้งเชิงศาสนาและเชิงยุทธยุทธสำหรับชาวโบราณที่ตั้งของศาสนสถานไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือการออกแบบเพื่อสื่อสารกับจักรวาลจึงมักวางแนวตรงกับดวงอาทิตย์ขึ้นหรือตกสะท้อนแนวคิดจักรวาลจำลองที่พระศิวะประทับณเขาพระสุเมรุเราจึงอาจกล่าวได้ว่าหนองกงไม่ได้เป็นเพียงซากหินที่เหลืออยู่หากแต่เป็นคำตอบว่ามนุษย์กับธรรมชาติผูกพันกันเพียงใดทั้งในมิติของการดำรงชีพและในมิติของความศรัทธาวันนี้เมื่อเราเดินบนเส้นทางเก่าที่ทอดผ่านทุ่งนาและหนองน้ำเราอาจได้ยินเสียงสะท้อนเบาๆจากอดีตเล่าถึงเหตุผลว่าทำไมผู้คนจึงเลือกสร้างอารยธรรมไว้ตรงนี้และทำไมจนถึงวันนี้ที่นี่ยังหายใจอยู่ในความทรงจำสร้างเมื่อไหร่การนับอายุจากศิลปะคำถามง่ายๆแต่หนักแน่นที่นักโบราณคดีมักถูกถามเสมอคือปราสาทนี้สร้างเมื่อไหร่คำตอบไม่เคยอยู่แค่ตัวเลขบนกระดาษแต่ซ่อนอยู่ในลายเส้นลักษณะการแกะสลักและภาษาของหินที่ช่างสลักทิ้งไว้เป็นร่องรอยวิธีแรกที่นักวิชาการใช้คือการเปรียบเทียบศิลปกรรมหรือ stylistic comparison อ่านรูปแบบทับหลังลวดลายกลีบบัวรูปเทพและสัดส่วนของปรางแล้วเทียบกับงานที่มีวันเวลาระบุแน่นอนเช่นงานจากนครวัดหรืองานบ่าวน เมื่อรูปแบบคล้ายคลึงกันเราจึงสามารถวางกรอบเวลาเชิงศิลปะได้เช่นมีลักษณะใกล้เคียงยุคบ่าวนหรือสอดคล้องกับยุคนครวัดตอนต้นซึ่งแปลว่าปราสาทนั้นน่าจะอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 12 คศ. แต่วิธีศิลปะเพียงอย่างเดียวให้คำตอบเป็นช่วงกว้างฉะนั้นนักโบราณคดีก็ดึงหลักฐานอื่นมาประกอบคือจารึกหรือ epigraphy ถ้าพบศิลาจารึกการอ่านอักษรและรูปแบบตัวอักษรจะให้พิกัดเวลาที่ชัดขึ้นหรือ paleography ชั้นดินและบริบทหรือ stratigraphy ชั้นสะสมวัตถุหรือเศษภาชนะใต้ฐานปราสาทช่วยให้รู้ความสัมพันธ์เชิงเวลาและในยุคสมัยใหม่การวิเคราะห์เชิงห้องแลบก็มีบทบาทสำคัญเช่นการวิเคราะห์คาร์บอน 14 กับชิ้นเนื้ออินทรีย์หรือถ่านที่ฝังอยู่ในชั้นวัสดุก่อสร้าง thermoluminescence หรือ TL สำหรับอิฐเผาหรือ OSL สำหรับตะกอนที่คลุมฐานหินแต่ละวิธีมีขอบเขตความแม่นยำและข้อจำกัดของตนการนำหลักฐานทั้งหมดมาประกอบกันคือหัวใจสหวิทยาการที่ผสานศิลปกรรมจารึกธรณีวิทยาและเทคนิคเชิงห้องแลบทำให้เราเปลี่ยนคำตอบจาก
อาจเป็นไปสู่น่าจะเป็นและในที่สุดเป็นช่วงปีที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเรื่องเทคนิคเชิงตัวเลขในบริบทไทยเรามักเห็นหมายเลขปีในระบบพุทธศักราชหรือพศหากจะเทียบกับคริสตศักราชให้ใช้สูตรง่ายๆคือคศเท่ากับพศลบ543ตัวอย่างเช่นถ้าพบจารึกลงวันว่าพศ1700การคำนวณคือ1700ลบ543เท่ากับ1157คศนี่เป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยผสานหลักฐานจากเอกสารกับการตีความเชิงศิลปกรรมในขณะเดียวกันแนวทางใหม่ที่ผมอยากชวนคิดคือการใช้เทคโนโลยีเชิงดิจิทัลมาช่วยอ่านศิลปะโฟโตกราเมตรีสร้างแบบโมเดล3มิติความลึกของริ้วสลักและลักษณะการตอกสกัดสามารถวัดเป็นตัวเลขได้จากนั้นใช้ Machine Learning เทียบกับฐานข้อมูลทับหลังที่มีวันเวลาเป็นหลักจะช่วยให้การจัดกลุ่มทางสไตล์มีความเป็นระบบและแม่นยำขึ้นนี่ไม่ใช่การทิ้งนักโบราณคดีแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การอ่านร่องรอยแม่นขึ้นและยุติความคลุมเครือในวงการการนับอายุประสาทไม่เคยให้คำตอบแบบหนึ่งประโยคเสมอไปหินพูดช้าแต่พูดยาวเราฟังด้วยศิลปะเราตรวจด้วยวิทยาศาสตร์และเรานำทั้งสองมารวมเข้าด้วยกันเป็นเรื่องเล่าเวลาเมื่อผสานข้อมูลอย่างระมัดระวังเราจึงสามารถบอกได้ว่าปราสาทนี้ถูกก่อขึ้นเมื่อไหร่และทำไมการรู้เวลานั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญต่อการเข้าใจผู้คนที่สร้างมันขึ้นมาด้วยใครสร้างเครือข่ายอำนาจจากนครแนวคิดอุปถัมภ์จากศูนย์กลางเมื่อเรายืนอยู่กลางซากอิฐและศิลาแรงหลายคนถามคำถามตรงๆว่าใครเป็นผู้สร้างคำตอบของคำถามนี้ไม่ได้อยู่ที่ชื่อคนหนึ่งคนใดแต่กระจายอยู่ในระบบอำนาจที่ยิ่งใหญ่อีกชั้นหนึ่งคือเครือข่ายจากนครสู่หัวเมืองที่ใช้ปราสาทเป็นสัญลักษณ์ของการอุปถัมภ์คิดแบบง่ายๆนครหลวงมิได้ส่งหินและช่างไปให้เพียงเพื่อความงดงามแต่เพื่อยืนยันว่าพื้นที่นั้นยังอยู่ภายใต้อำนาจของศูนย์กลางการสร้างปราสาทจึงเป็นทั้งพิธีกรรมทางศาสนาและเครื่องมือทางการเมืองศาสนสถานขนาดเล็กตามชายขอบทำหน้าที่เหมือนประทับตราแห่งอำนาจของราชสำนักกลไกการสร้างประกอบด้วยหลายฝ่ายกษัตริย์หรือศูนย์กลางรัฐเป็นผู้ออกคำสั่งขุนนางท้องถิ่นเป็นผู้จัดการงานฝ่ายศาสนาและพราหมณ์กำกับพิธีกรรมส่วนช่างฝีมือเป็นผู้ถ่ายทอดรูปแบบศิลปะแรงงานที่เป็นไพร่หรือชาวนาอาจถูกระดมผ่านระบบเกณฑ์แรงงานคอเวนี่คือการผสมผสานระหว่างอำนาจบริหารการจัดการทรัพยากรและศรัทธาที่ทำให้โครงการสำเร็จลองจินตนาการว่าปราสาทเปรียบเหมือนแบรนด์ของนครแบรนด์ที่ส่งสัญญาณความเป็นรัฐสมัยใหม่ของยุคนั้นเมื่อช่างจากนครหลวงเดินทางไปยังหัวเมืองพวกเขาไม่เพียงแกะสลักหินแต่ยังนำวิธีทำแบบศิลปะศิลปจริยาทานของงานพิธีและระบบการจัดการเศรษฐกิจมาให้ด้วยนี่คือการส่งผ่านอำนาจแบบนุ่มนวลหรือซอฟต์พาวเวอร์ที่ยั่งยืนกว่ากองกำลังชั่วคราวในทางปฏิบัติเครือข่ายวิปถัมภ์ยังทำให้เกิดเศรษฐกิจที่รองรับการก่อสร้างหินถูกขุดจากเหมืองแพและเกวียนขนส่งข้าวและวัสดุชุมชนท้องถิ่นแลกแรงงานกับการได้รับปกปักดูแลหรือสิทธิพิเศษในพิธีกรรมดังนั้นปราสาทจึงกลายเป็นหัวใจขุมทรัพย์ทั้งทางวัตถุและสัญลักษณ์นักวิจัยยุคใหม่ยังเสนอว่าเราสามารถอ่านเครือข่ายเหล่านี้ด้วยเทคนิคสมัยใหม่ Isotope Analysis ของหินหรือวัตถุที่นำไปใช้จะบอกได้ว่าหินมาจากเหมืองใกล้หรือไกลการเปรียบเทียบเทคนิคการแกะสลักแบบดิจิทัลช่วยจัดกลุ่มช่างสกุลเดียวกันทั่วภูมิภาคนี่เป็นวิธีใหม่ในการจับภาพผู้ส่งอุปถัมภ์ที่ไม่มีจารึกยืนยันอย่าเพิ่งคิดว่าการอุปถัมภ์มีแต่ด้านบวกมันคือความสัมพันธ์แบบทวิภาคีที่เต็มไปด้วยความละเอียดอ่อนหัวเมืองรับอำนาจและทรัพยากรแต่ก็ต้องยอมรับการจัดเก็บสวยการควบคุมแรงงาน
และความคาดหวังในการจงรักภักดีบางครั้งปราสาทถูกใช้เป็นเครื่องมือประกาศอาณาเขตเพื่อป้องกันการแทรกแซงจากศัตรูหรือรัฐเพื่อนบ้านทำให้ปราสาทกลายเป็นทั้งศาสนสถานและป้อมทางสัญลักษณ์ดังนั้นเมื่อถามว่าใครสร้างคำตอบที่ลึกซึ้งกว่าคือระบบเครือข่ายของอำนาจจากนครที่ส่งผ่านศรัทธาวิชาและแรงงานมายังชายแดนผ่านการอุปถัมภ์ที่ซับซ้อนปราสาทแต่ละหลังจึงไม่เพียงบอกชื่อผู้สร้างแต่เป็นข้อความว่าใครเคยมีอำนาจนโยบายใดเคยเดินทางมาถึงและชุมชนใดครั้งหนึ่งเคยถูกเชื่อมโยงกับศูนย์กลางอย่างไรเมื่อคุณเดินรอบซากอิฐในครั้งหน้าลองมองให้ไกลออกไปอย่าเห็นเพียงรูปทรงหินแต่ลองอ่านสายสัมพันธ์ที่มันบอกเล่านั่นคือเรื่องราวของใครสร้างในมิติที่เราเพิ่งเริ่มเข้าใจผังสถาปัตยกรรมและวัสดุภาษาของหินในสเกลท้องถิ่นเมื่อเรายืนต่อหน้าปราสาทหินขอมไม่ว่าจะเป็นที่หนองกงหนองหงส์หรือพนมรุ้งสิ่งที่เห็นตรงหน้าไม่ได้เป็นเพียงก้อนหินเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆหากแต่คือภาษาที่บรรพชนเลือกใช้ในการสื่อสารภาษาแห่งหินที่เล่าถึงทั้งอำนาจความศรัทธาและความสัมพันธ์ระหว่างศูนย์กลางกับท้องถิ่นผังสถาปัตยกรรมคือบทสนทนาแรกที่หินพยายามบอกเราเส้นทางบันไดที่ทอดยาวขึ้นสูงไม่ใช่แค่ทางเดินหากแต่คือการเดินทางสู่จักรวาลศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกย่อส่วนลงมาให้สัมผัสได้ในท้องถิ่นนี้เองเราจะพบว่าแม้เป็นปราสาทท้องถิ่นแต่ก็ยังรักษาภาษาสากลของจักรวรรดิเอาไว้แกนกลางปราสาทแทนเขาพระสุเมนบารายแทนมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์ประตูทั้งสี่ทิศสื่อถึงจักรวาลที่เชื่อมกันด้วยพลังเหนือธรรมชาติทุกอย่างถูกกำหนดด้วยคติที่สืบทอดมาจากนครไหลแต่วัสดุที่ใช้บอกเล่าเรื่องราวนี้กลับสะท้อนความเป็นท้องถิ่นอย่างแท้จริงหินทรายจากภูเขาไฟที่อยู่ไม่ไกลแดงเข้มบ้างเทาอ่อนบ้างถูกสกัดเป็นก้อนอย่างหยาบกระด้างบ้างเรียบเนียนบ้างสะท้อนฝีมือและทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ในแต่ละรอยสกัดเราเห็นทั้งความเหนื่อยล้าของแรงงานและความศรัทธาที่ทำให้พวกเขาแบกก้อนหินหนักนับตันขึ้นมาเป็นปราสาทในสเกลท้องถิ่นภาษาของหินจึงกลายเป็นการผสมผสานระหว่างความยิ่งใหญ่ของจักรวาลตามคติกับความเป็นจริงของผู้คนและทรัพยากรที่พวกเขามีมันคือร่องรอยการเจรจาระหว่างอำนาจจากนครหลวงกับเสียงของผู้คนในท้องถิ่นที่ร่วมสร้างทุกเสาทุกบันไดทุกหินแกะสลักจึงไม่ได้เป็นเพียงวัตถุที่ไร้ชีวิตหากแต่เป็นอักษรในภาษาของหินที่เล่าเรื่องราวทั้งจักรวาลศรัทธาและแรงงานของผู้คนท้องถิ่นเอาไว้พร้อมกันนี่คือบทสนทนาที่เงียบงันแต่ไม่เคยดับสูญภาษาของหินที่ยังคงพูดกับเราจนถึงทุกวันนี้บทบาทเชิงปฏิบัติสถานีระหว่างทางธรรมศาลาหรือ Rest House และชีวิตผู้คนรอบปราสาทเมื่อเอ่ยถึงปราสาทขอมโบราณเรามักนึกถึงความศักดิ์สิทธิ์และพลังอำนาจแต่ในอีกมุมหนึ่งปราสาทเหล่านี้มิได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ทางศาสนาหรือการเมืองหากยังทำหน้าที่เชื่อมโยงผู้คนในชีวิตประจำวันด้วยเช่นกันหนึ่งในหลักฐานที่สะท้อนบทบาทเชิงปฏิบัติคือธรรมศาลาหรือ Rest House อาคารขนาดย่อมที่กระจายอยู่ตามเส้นทางสายหลักใช้เป็นที่พักของนักเดินทางพ่อค้าชาวบ้านหรือแม้แต่คณะกษัตริย์ที่ออกเดินทางตรวจเยี่ยมดินแดนธรรมศาลาเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงความหมายเชิงสัญลักษณ์
แต่ยังสะท้อนโครงสร้างเครือข่ายที่ชาญฉลาดการสร้างวัดและปราสาทไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยวแต่เชื่อมโยงด้วยสถานีพักระหว่างทางคล้ายเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงอาณาจักรรอบๆปราสาทยังเป็นศูนย์กลางชีวิตของผู้คนมีตลาดเล็กๆเกิดขึ้นริมทางมีบ่อน้ำสระเก็บน้ำและทุ่งนาที่อาศัยน้ำจากระบบชลประทานที่เชื่อมโยงกับศาสนสถานบ้านเรือนชาวบ้านตั้งเรียงรายไม่ห่างจากกำแพงศิลาแสดงให้เห็นว่าปราสาทคือทั้งที่ศักดิ์สิทธิ์และที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตลองจินตนาการนักเดินทางที่เหนื่อยล้าได้พักใต้ร่มเงาของธรรมศาลากินน้ำจากบารายก่อไฟหุงหาอาหารก่อนจะออกเดินทางต่อนี่คือภาพของการอยู่ร่วมกันระหว่างศรัทธาพาณิชย์และชีวิตประจำวันในยุคโบราณบทบาทเชิงปฏิบัติของปราสาทและสถานีพักระหว่างทางจริงไม่เพียงแต่บอกเล่าเรื่องราวของอำนาจและความเชื่อหากยังสะท้อนวิธีที่อาณาจักรโบราณดูแลเส้นทางดูแลผู้คนและดูแลชีวิตให้เดินต่อไปได้อย่างมั่นคงนี่คือภาษาแห่งการเดินทางที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในภูมิทัศน์ของอีสานใต้การเสื่อมสภาพและการลืมเมื่ออำนาจเปลี่ยนมือไม่มีอำนาจใดคงอยู่ชั่วนิรันดร์และปราสาทหินที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองก็ไม่พ้นเงื้อมือของการเวลาเมื่อศูนย์กลางอำนาจเปลี่ยนทิศทางเมืองที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่กลับกลายเป็นเพียงทางผ่านความหมายของสิ่งปลูกสร้างก็เปลี่ยนไปจากหัวใจของจักรวรรดิกลายเป็นเพียงซากความทรงจำที่ไร้ผู้เหลียวแลการเสื่อมสภาพของปราสาทขอมไม่ได้เกิดเพียงจากฝนลมหรือรากไม้หากแต่เกิดจากการสั่นคลอนของโครงสร้างการปกครองเส้นทางการค้าเลื่อนไปยังเมืองใหม่ความเชื่อศาสนาแปรเปลี่ยนจากเทวราชาสู่พุทธมหายานและต่อมาคือเถรวาทจนทำให้ศาสนสถานที่เคยยิ่งใหญ่กลายเป็นสิ่งไม่สอดคล้องกับชีวิตผู้คนการเวลาค่อยๆเกลื่อนกินไม่ใช่ด้วยความรุนแรงแต่ด้วยการไม่ถูกใช้อีกต่อไปเมื่อไม่มีผู้บูรณะไม่มีผู้ประกอบพิธีหินแต่ละก้อนก็ราวกับสูญเสียเสียงของตนเองทว่าความลืมก็เป็นอีกด้านหนึ่งของความทรงจำการที่ชุมชนทิ้งร้างปราสาทมิใช่เพียงเพราะไม่เห็นคุณค่าแต่เป็นการปรับตัวการเดินหน้าสู่สิ่งใหม่ที่ตอบสนองวิถีชีวิตได้ดีกว่าดังนั้นการเสื่อมสภาพจึงไม่ใช่เพียงการสูญสลายหากแต่เป็นการเปลี่ยนบทบาททั้งสังคมของสถานที่นั้นๆจากศูนย์กลางอำนาจสู่พื้นที่ธรรมชาติและท้ายที่สุดกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่รอการค้นพบใหม่เมื่ออำนาจเปลี่ยนมืออนุสรณ์สถานย่อมถูกทิ้งไว้ข้างหลังแต่สิ่งที่หลงเหลือคือคำถามที่ก้องสะท้อนว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะฝากไว้ให้อนาคตจดจำและเราจะยอมให้ความทรงจำเหล่านี้ถูกกลืนไปกับป่าตลอดกาลหรือจะมอบลมหายใจใหม่ให้พวกมันเพื่อให้เรื่องราวยังคงเดินทางต่อการคุ้มครองและการศึกษาวิจัยสมัยใหม่หลังจากการเวลาผ่านไปปราสาทโบราณที่เคยรุ่งเรืองและแม้บางส่วนถูกลืมกลับได้รับการตื่นขึ้นอีกครั้งในยุคสมัยใหม่การคุ้มครองและศึกษาวิจัยสมัยใหม่ไม่เพียงแต่เป็นการเก็บรักษาโบราณสถานให้คงอยู่แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมอดีตเข้ากับปัจจุบันและเตรียมส่งต่อสู่อนาคตนักวิจัยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยจากการสแกน3 มิติการถ่ายภาพด้วยโดรนไปจนถึงการวิเคราะห์หินและวัสดุโบราณเพื่อเข้าใจทั้งโครงสร้างเทคนิคการก่อสร้างและเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดของศิลปะการศึกษาวิจัยยังช่วยเผยแพร่ความรู้ให้สาธารณะทำให้ชุมชนและนักท่องเที่ยวเข้าใจถึงคุณค่าเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของสถานที่และสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนงานคุ้มครองยังหมายถึงการป้องกันอันตรายจากภัยธรรมชาติและกิจกรรมของมนุษย์เช่น
การซ่อมแซมโครงสร้างที่ชำรุด การควบคุมการเข้าถึง และการฟื้นฟูระบบนิเวศโดยรอบ ยิ่งไปกว่านั้น การศึกษาในยุคใหม่เปิดโอกาสให้ผู้คนได้มีส่วนร่วมแบบโต้ตอบ ผ่านเทคโนโลยี AR VR หรือฐานข้อมูลออนไลน์ทำให้เรื่องราวของอดีตมีชีวิต และไม่ถูกจำกัดอยู่เพียงในซากปรักหักพัง การคุ้มครองและศึกษาวิจัยสมัยใหม่จึงไม่ใช่เพียงการเก็บอดีตไว้ แต่เป็นการสร้างความเข้าใจใหม่ สร้างแรงบันดาลใจ และปลุกชีวิตให้ประวัติศาสตร์เดินต่อ เพื่อให้มนุษย์รุ่นปัจจุบันและอนาคตได้เรียนรู้ และเคารพสิ่งที่พวกเขาเดินผ่าน นี่คือบทใหม่ของปราสาทโบราณ บทที่รวมอดีตกับปัจจุบันเข้าด้วยกัน ผ่านมือของผู้คุ้มครองและนักวิจัย และบทเรียนนี้จะเดินทางต่อไปสู่ผู้คนรุ่นต่อไป ทำไมหนองกงยังสำคัญวันนี้ แม้การเวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี ปราสาทหนองกงยังคงยืนหยัด เป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีต และเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันระหว่างคนกับดินแดนสำหรับชุมชนในยุคปัจจุบัน หนองกงไม่ได้เป็นเพียงซากปรักหักพัง แต่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และแรงบันดาลใจ ผู้คนมาที่นี่เพื่อศึกษาโบราณสถาน สังเกตศิลปะและเชื่อมโยงเรื่องราวอดีตกับชีวิตปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์และนักศึกษาใช้หนองกงเป็นห้องเรียนกลางแจ้งทำความเข้าใจวิธีคิดของผู้สร้าง เทคนิคการก่อสร้างและความเชื่อทางศาสนา เพื่อให้ความรู้เหล่านี้สามารถถ่ายทอดสู่คนรุ่นใหม่ ปราสาทยังเป็นเวทีทางวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน เทศกาลประจำปี กิจกรรมศิลปะและการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ทำให้ชุมชนมีส่วนร่วมและช่วยสร้างอัตลักษณ์ร่วมในยุคสมัยใหม่ นอกจากนี้หนองกงยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชนพร้อมทั้งส่งเสริมความตระหนักถึงการอนุรักษ์และคุณค่าทางประวัติศาสตร์ความสำคัญของหนองกงไม่ได้อยู่ที่ความสูงของปราสาทหรือความซับซ้อนของสถาปัตยกรรมเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการสร้างสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบันให้คนรุ่นใหม่เข้าใจรากเหง้าและเรียนรู้บทเรียนชีวิตจากผู้คนยุคก่อน ดังนั้นปราสาทหนองกงจึงไม่ใช่เพียงอดีตแต่คือแรงบันดาลใจที่ยังมีชีวิตที่รอให้ผู้คนเข้ามาค้นหาเรียนรู้และสานต่อเรื่องราวเพื่อให้ประวัติศาสตร์ยังคงเดินทางต่อไปในทุกยุคสมัย